สวัสดีครับผมชื่อวิทยาจันมานะครับผมมักจะใช้เทคโนโลยีนะครับเข้ามามีส่วนร่วมในการสร้างผลงานด้วยซึ่งในที่นี้ผมเอาสิ่งของมาเปลี่ยนแปลงหน้าที่ในการให้มันสื่อถึงความรู้สึกและในอีกส่วนหนึ่งคือผมจะใช้ปฏิสัมพันธ์ของผู้ชมเนี่ยเข้ามาผสมด้วยดังนั้นผลงานของผมนะครับจะค่อนข้างไม่มีกำแพงระหว่างผู้ชมและตัวผลงานดังนั้นการสื่อสารมันจะเกิดขึ้นได้ง่ายและราบเรียบกว่าในผลงานชุดพลาสติกสีเนี่ยครับทำงานร่วมกับนักวิจัยสภาวะแวดล้อมของจุฬาซึ่งผมรู้สึกว่ามันน่าสนใจเพราะว่าผมยังไม่เคยทำงานร่วมกับนักวิจัยมาก่อนซึ่งผมคิดว่าเราจะได้ข้อมูลในการทำงานเนี่ยที่ชัดเจนและได้จากผู้ที่รู้จริงในเรื่องนั้นๆแล้วพอทำงานไปสักพักก็เกิดการแลกเปลี่ยนความคิดจนนำไปสู่ข้อมูลชุดหนึ่งจากกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งมันคือข้อมูลของขยะที่สะสมอยู่ในทะเลของไทยครับสิ่งที่น่าสนใจคือขยะที่สะสมอยู่ในทะเลของไทย1 ใน 10มันเป็นขยะพลาสติกซึ่งขยะพลาสติกเนี่ยมีปริมาณที่สูงมากแล้วผมรู้สึกว่าไอ้ข้อมูลที่มันเป็นแค่ตัวเลขเนี่ยมันอาจจะไม่เพียงพอครับที่จะสื่อความรู้สึกให้คนทั่วไปหรือผู้ชมเนี่ยได้ตระหนักถึงผลเสียนะครับหรือผลกระทบของขยะพลาสติกเนี่ยที่มันมีต่อตัวเขาคือเรื่องราวพวกนี้มันเป็นอะไรที่ไม่ไกลตัวเลยมันใกล้ตัวพวกเขามากผมจึงออกแบบผลงานออกมาเป็น2 ส่วนแรกเนี่ยเป็นส่วนที่สำหรับเอาไว้โต้ตอบกับผู้ชมโดยตรงกับอีกส่วนหนึ่งเป็นตัวอย่างของขยะพลาสติกที่ได้มาจากชีวิตประจำวันของเราขยายในส่วนของโต้ตอบกับผู้ชมโดยตรงนะครับผมก็จะมีแท่นผลงานกับตัวอย่างขยะพลาสติกที่ใส่เอาไว้ในตลับ6 ตลับซึ่งตัวอย่างพลาสติกทั้ง6 ตลับเนี่ยก็จะเป็นขยะพลาสติกที่ติดอันดับ1 ใน 10ของขยะพลาสติกที่มีมากที่สุดในทะเลของประเทศไทยยกตัวอย่างเช่นถ้าเราเลือกตลับของถุงพลาสติกแล้วใส่เข้าไปที่ตัวผลงานเนี่ยตัวผลงานจะหมุดสร้างน้ำวนที่เปรียบเทียบปริมาณกับความแรงของน้ำวนนั่นแปลว่าถ้าถุงพลาสติกสมมุติในปี 2559 มีสะสมอยู่ในทะเลไทยเท่าไหร่น้ำวนมันก็จะหมุนค่าเหล่านั้นออกมานะครับตัวผู้ชมเองจะเป็นผู้เลือกขยะในแต่ละชนิดเพื่อเปรียบเทียบในเชิงสถิติด้วยว่าขยะแต่ละชนิดเนี่ยมันสะสมอยู่แตกต่างกันเท่าไหร่ที่น่าสนใจคือขยะแต่ละชนิดนะครับมันมีแนวโน้มที่จะสะสมอยู่ในทะเลสูงขึ้นไปเรื่อยๆยังไม่มีที่สิ้นสุดเลยตอนนี้ด้วยตัวผลงานเนี่ยไอ้แค่แรงน้ำวนที่หมุนนะครับผมอาจจะไม่ได้หมายถึงแค่ปริมาณของขยะที่สะสมอยู่ในทะเลอย่างเดียวผมมองว่ามันเป็นวัฏจักรของการเดินทางของพลาสติกที่มันเดินทางจากมือของเรานี่แหละแล้วมันตกลงไปอยู่ในทะเลแล้วมันย่อยสลายแต่มันไม่ได้หายไปไหนนะครับมันแค่เล็กลงแบบจนเราเรียกมันว่าไมโครพลาสติกซึ่งไอตัวไมโครพลาสติกเนี่ยอันตรายมากมันปะปนอยู่ในแหล่งน้ำแล้วมันก็ย้อนกลับมาหาเราในรูปแบบของไมโครพลาสติกที่ปนเปื้อนอยู่ในอาหารจากสัตว์น้ำที่เรากินกลับเข้าไปดังนั้นผมก็มุ่งหวังว่าผลงานชุดนี้มันจะกระตุ้นให้ผู้ชมครับได้เห็นว่าขยะพลาสติกพวกนี้มันใกล้ตัวเรามากขนาดไหนมันใกล้มากขนาดที่เราน่าจะเป็นคนที่ผลิตมันออกจากมือทุกวันแล้วเราก็บริโภคมันกลับเข้าไปทุกวันซึ่งผมก็ตั้งคำถามว่าแล้วเราจะแก้ปัญหาเหล่านี้ที่เกิดขึ้นยังไงผมว่าทุกคนที่มาชมผลงานปฏิเสธไม่ได้เลยด้วยซ้ำว่าข้อมูลเหล่านี้มันเกิดขึ้นมาจากพวกเราเองดังนั้นวิธีการแก้ปัญหาเนี่ยผมว่ามันอาจจะง่ายด้วยการย้อนกลับมาถามตัวเองหรือจิตสำนึกของตัวเองก่อนหรือเปล่าว่าเราควรใช้พลาสติกในปริมาณที่เหมาะสมแค่ไหนขอบคุณครับ